ของความปรองดองความเมตตาธรรมกับผู้ที่เดือดร้อนและผู้ที่เจ็บปวดมาเป็นเวลานานให้ได้รับความยุติธรรมอย่างเสมอภาคค่ะเมื่อคำนึงถึงประโยชน์ของประเทศเป็นหลักและไม่ว่าวุฒิสภาจะตัดสินอย่างไรจะไม่เห็นด้วยจะยับยั้งกฎหมายหรือจะมีการแก้ไขก็ตามฉันเชื่อว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ลงคะแนนผ่านพระราชบัญญัติฉบับนั้นไปแล้วจะยอมรับการตัดสินใจด้วยเหตุด้วยผลด้วยความปรองดองของคนในชาติทั้งนี้เพื่อให้กระบวนการทั้งหมดเป็นไปตามคันลองของประชาธิปไตยในระบบรัฐสภาอันเป็นเป้าหมายหลักที่เราต้องช่วยกันรักษาไว้เพื่อปกป้องสิทธิเสรีภาพของประชาชนคนไทยทุกคนค่ะสุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบคุณทุกฝ่ายค่ะที่ได้ทำงานอย่างหนักในฝ่ายนิติบัญญัติเพื่อสนับสนุนแนวทางปรองดองซึ่งถือว่าทุกฝ่ายได้ทำหน้าที่ของตนอย่างเต็มที่อย่างเต็มกำลังสุดความสามารถแล้วเพื่อประเทศชาติและขอใช้เวลาต่อจากนี้ไปเป็นเวลาของคนไทยทุกคนที่จำต้องร่วมกันคิดร่วมกันตัดสินใจในการพิจารณาแนวทางด้วยความเป็นธรรมด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันไม่มีอคติไม่มีอารมณ์ด้วยใจที่เปิดรับและเห็นอกเห็นใจกันอันเป็นพื้นฐานสำคัญของความปรองดองที่ประชาชนคนไทยต้องการค่ะขอบคุณค่ะครับสรุปก็คือเดินหน้าตามคันลองต่อไปนะครับในการที่จะพิจารณาพรบนิรโทษกรรมนะครับไปตามขั้นตอนก็คือวุฒิสภาโปรดใช้ดุลยพินิจนะครับในการไตร่ตรองแล้วทางรัฐบาลเนี่ยก็จะยอมรับนะครับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับคำตัดสินที่ออกมานะ